กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนภาคใต้ตอนล่างให้ระวังผลกระทบพายุไคตักเคลื่อนตัวใกล้ประเทศไทยในวันที่ 23-26 ธันวาคมนี้นะคะ วันนี้คุณจันทิมานเสถียรชาติไปร่วมเกาะติดสถานการณ์กับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยไปติดตามชมพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะช่วงนี้พบกับดิฉันจันทิมาเสถียรชาติค่ะตอนนี้อยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะจะพาคุณผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์เรื่องของพายุไคตักพายุลูกนี้นะคะจะมีผลกระทบกับไทยมากน้อยแค่ไหนติดตามร่วมกับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านมนชัยศักดิ์อุดมชัยตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะครับสวัสดีครับผมพายุไคตักนี่จะมีผลกระทบกับบ้านเรายังไงเข้ามาที่บ้านเราไหมคะพายุลูกนี้พายุไคตักตัวนี้นะครับเป็นพายุขณะที่เป็นโซนร้อนนะครับเราคาดว่ากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็จะอ่อนลงเป็น depression นะครับและจะเคลื่อนเข้าบริเวณประเทศมาเลเซียตอนกลางนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบกับประเทศไทยก็จะน้อยลงไปจุดที่ได้รับผลกระทบก็น่าจะเป็นบริเวณจังหวัดที่อยู่พรมแดนไทยมาเลนะครับได้แก่ปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็สตูลนะครับในโซนนี้ใช่ไหมคะที่จะได้รับผลกระทบโซนล่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นเข้าจุดนี้ของมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นแบนไม่กินว่ามันกว้างเพราะฉะนั้นมันก็จะกินลงมาในพื้นที่ของจังหวัดในบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียด้วยค่ะคุณผู้ชมคะพายุเข้ามาตรงกลางนะคะของประเทศมาเลเซียแนวเมฆนะคะจะกินมาถึงพื้นที่ประเทศไทยของเรานะคะต้องย้ำว่าจุดนี้ต้องเฝ้าระวังผลกระทบที่เกิดขึ้นเรื่องฝนคลื่นลมแรงแล้วมีอะไรบ้างคะครับอันแรกคือเรื่องของคลื่นลมแรงนี่เจอแน่นอนนะครับแล้วก็อันที่2คือฝนที่เกิดจากกลุ่มเมฆที่เลี้ยงพายุก็จะมีเน้นใน4จังหวัดที่บอกมานะครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของคลื่นพายุซัดฝั่งในกรณีที่พายุขึ้นมาเนี่ยจะเกิดลักษณะของลมแรงทำให้กระแสน้ำหรือกระแสคลื่นในมหาสมุทรในทะเลเนี่ยเข้าสู่ฝั่งกัดเซาะชายฝั่งที่ค่อนข้างจะรุนแรงและประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งจะต้องระวังเรื่องของคลื่นซัดฝั่งในช่วงที่พายุขึ้นด้วยนะครับประเทศไทยของเราจะได้รับผลกระทบตั้งแต่วันไหนคะคาดว่าตั้งแต่วันที่24นะครับ24แล้วก็25นะครับ24 25 26นะครับ24 25 26จะมีผลกระทบกับสภาพอากาศบ้านเราซึ่งพายุลูกนี้เคลื่อนเข้าประเทศมาเลเซีย23ใช่ไหมคะครับเราคาดว่าประมาณ24ช่วงนั้นบ้านเราแน่ๆเลย24 25 26ต้องเตรียมพร้อมรับผลกระทบในเรื่องนี้มีอะไรที่อยากจะเตือนเป็นพิเศษไหมคะในจุดนี้อันแรกเลยก็คือเรื่องของการเดินเรือในทะเลในอ่าวไทยนะครับซึ่งขณะนี้คลื่นลมก็แรงจากลมมรสุมอยู่แล้วแล้วกรณีพายุเข้ามามันจะสูงขึ้นได้สูงถึง 2-4 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นการเดินเรือต้องงดนะครับในช่วงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งคือจุดที่อยู่บริเวณริมฝั่งทะเลเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งเรื่องของคลื่นกระทบฝั่งนะครับและอีกอย่างก็คือเรื่องของน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในบริเวณเชิงเขาในลุ่มแม่น้ำปัตตานีและก็ลุ่มน้ำโกลกของประเทศไทยนะครับเรื่องของน้ำท่วมตอนนี้เขื่อนบางลางของเราน้ำก็เยอะอยู่ใช่ไหมคะจุดนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะว่าฝนที่ตกมานี่จะมีฝนไปถึงเขื่อนบางลางเพราะฉะนั้นน้ำที่ระบายลงมานี่ก็จะมีปริมาณมากขึ้นขณะเดียวกันคลื่นลมทะเลเนี่ยที่แรงจะทำให้น้ำที่ระบายลงมาไม่สามารถระบายออกทะเลได้อย่างถนัดหรือรวดเร็วมากนะเพราะฉะนั้นการท่วมในพื้นที่ปัตตานีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังนะครับ4 จังหวัดจะได้รับผลกระทบหนักปริมาณฝนนี่มีโอกาสแตะถึง100มิลลิเมตรใช่ไหมในบางพื้นที่อาจจะได้ถึง100มิลลิเมตรนะครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณพรมแดนส่วนหนึ่งเป็นแม่น้ำแต่ส่วนหนึ่งเป็นภูเขาในแนวลมกระทบเขาเนี่ยจะทำให้เกิดลักษณะของฝนที่ตกหนักหน้าเขาแล้วก็ไหลลงมาตามความลาดชันของภูเขานะคะผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะที่4 จังหวัดตอนล่างนี้นะคะก็มีปัตตานียะลานราธิวาสและที่สตูลค่ะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดสำหรับพายุลูกนี้นะคะเมื่อเคลื่อนผ่านนะคะพื้นที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็เฉียดกับประเทศไทยไปก็จะลงที่ทะเลอันดามันลงที่ช่องแคบมาลากาแล้วก็จะเคลื่อนออกไปทางทะเลอันดามันนะครับเป็นอันจบสิ้นสุดไปแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะมีลูกไหนที่ต้องเฝ้าระวังอีกแถวบ้านเรายังมีพายุเกิดขึ้นไหมคะมันมีพายุอีกตัวนึงที่ก่อตัวบริเวณชายฝั่งประเทศฟิลิปปินส์อยู่นะครับก็คือเทมบินซึ่งตัวนี้เราคาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ทะเลจีนใต้เหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่าเข้ามาจังหวะนั้นอาจจะมีลักษณะของมวลอากาศเย็นลงมาพอดีเพราะฉะนั้นเราคาดว่าตัวนี้จะขึ้นฝั่งแถวเวียดนามแล้วก็สลายตัวบริเวณชายฝั่งเวียดนามนะครับลูก2นี้นะคะคาดว่าจะมาส่งผลกระทบกับสภาพอากาศบ้านเราช่วงวันที่เท่าไหร่คะก็คงไม่มากนักนะครับก็คงหลังจากที่ไอตัวไคตักไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้ก็เข้ามาก็น่าจะเป็นประมาณก่อนปีใหม่นะครับสัปดาห์หน้าซึ่งก็คงจะไม่มีผลทำให้ประเทศไทย
เห็นความเปลี่ยนแปลงมากนักอาจจะมีฝนเพิ่มมาบ้างในบริเวณภาคอีสานตอนล่างกับภาคตะวันออกนะครับ ค่ะสำหรับพายุลูกนี้เราโชคดีมีลมหนาวมาเป็นเกาะกำบังช่วยสลายไปนะคะ ถูกต้องครับ ไม่ต้องวิตกกังวลมากนักสำหรับพายุลูกที่2นะคะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมต้องระวังโดยเฉพาะ4จังหวัดนะคะยะลานราธิวาสปัตตานีและที่สตูลนะคะ ครับ ต้องเตรียมพร้อมรับมือ 24 25 26 ท่านอธิบดีเตือนมาแล้วนะคะมีโอกาสจะเกิดคลื่นลมแรงนะคะคลื่นลมซัดเข้าหาฝั่งฝนตกหนัก ใช่ครับ ถึง 100 มิลลิเมตรได้และพื้นที่ใกล้เขื่อนนะคะโดยเฉพาะเขื่อนบางลา มีโอกาสนะคะที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ ทั้งหมดนี้ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะที่ให้ข้อมูลกับเรา สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับผม